มันเกิดอะไรในใจระหว่างเราแต่ละวันดูเธอไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนคนเดิมที่ฉันเชื่อใจเสมอพยายามทำตัวไว้ใจว่าแต่ละคนเป็นเพียงแค่เพื่อนเธอทั้งที่ดูไปแล้วมันเดือดกว่านั้นมากๆเลยบางครั้งเธอมันยังคิดถึงใครและในทุกครั้งก็ดูเหมือนเธอไม่ได้ฟังว่าฉันพูดอะไรก็น่าไม่บอกก็รู้ว่าเธอน่ะเปลี่ยนไปแต่คิดถึงใครกันบ้างวันไหนยังไง